เดี๋ยวมาดูลำนี้นะครับลำนี้เป็นชอน 5.5 คุณผู้ชมเป็นฮอไฟฟ้านะครับนี่ครับจุดไฟของเขานะฮะโอ้ไฟฟ้าหรอกพัดลมดังปี๊ดเลย แรงกับพัดลม มา เดี๋ยวพี่หมูจะเล่น 3D ให้ดูนะครับ นะถอดปลั๊กก่อนนะผมจะถอดปลั๊กก่อนมันจะเป็น มาดูกันนะครับชอน 550โคตรดุเลยเสียงวันนี้จะบินเดินทางนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพี่หมูเขาเล่น 3D ไม่เป็นนะครับเลี้ยงคุยเดี๋ยวไปบินทหารแล้ว